หลังพายุยากีพัดผ่านทิ้งไว้เบื้องหลังทั้งบาดแผลและความหวังที่ยังไม่ดับตอนที่ 18 กำลังจะเผยปริศนาครั้งใหม่เมล็ดพันธุ์แห่งความหวังที่กำลังแตกยอดจะสามารถปลุกศรัทธาในหัวใจของตื่อเทียนทู่เทียนเมื่อฟ้าเพิ่งเริ่มสว่างถนนอย่างชุ่มไปด้วยน้ำฝนจากเมื่อคืนอากาศหนาแน่นและชื้นจนรู้สึกได้พายุยากียังไม่มีทีท่าว่าจะสงบลงแจ็คขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากสายงานหลักมุ่งหน้าไปยังถนนที่นำเข้าสู่พื้นที่ก่อสร้างสะพานใหม่เส้นทางนั้นถูกปิดชั่วคราวเพราะน้ำท่วมและดินสไลด์เล็กน้อยตรงริมภูเขาเมื่อไปถึงเขาเห็นกลุ่มคนงานกำลังติดตั้งเร้ากั้นทางและแขวนป้ายเตือนระดับน้ำขึ้นสูงจนพัดพาหน้าดินและแนวคันดินชั่วคราวบางช่วงเสียหายแจ็คถอดหมวกนิรภัยเดินเข้าไปหาเจ้าหน้าที่อาวุโสที่กำลังควบคุมงานอยู่สถานการณ์เป็นยังไงบ้างลุงถามเขาถามน้ำขึ้นเร็วมากเมื่อคืนกันไม่ทันฝั่งโน้นบ้านคนหลายหลังถูกตัดขาดโชคดีที่ไม่มีใครเป็นอะไรตอนนี้ก็ได้แค่รอให้น้ำลดลุงตอบด้วยน้ำเสียงเหนื่อยล้าแจ็คพยักหน้าเบาๆกวาดตามองไปรอบๆอย่างรวดเร็วก่อนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายภาพบางจุดเพื่อส่งกลับไปยังสำนักงานขณะกำลังตั้งกล้องเขาได้ยินเสียงพูดภาษาอังกฤษบนเวียดนามดังมาจากข้างๆเมื่อหันไปเขาเห็นชายต่างชาติ2 คนเป้สะพายหลังเปียกโชกกำลังถามชาวบ้านด้วยภาษาที่ไม่ชัดเจนหนึ่งในนั้นเดินเข้ามาทักทายอย่างสุภาพสวัสดีครับพวกเราอยากไปห้าจียังแต่ถนนถูกปิดแจ็คเดินเข้าไปตอบด้วยภาษาอังกฤษง่ายๆแต่ชัดเจนพอใช่ครับทางมันน้ำท่วมตอนนี้อันตรายมากไม่ควรข้ามไปนะครับอีกคนชี้ไปยังรถมอเตอร์ไซค์ที่กำลังกลับรถก่อนจะยักไหลไม่มีโรงแรมคืนนี้เราจะนอนที่ไหนแจ็คมองทั้งสองอยู่ครู่หนึ่งเห็นแววตาเหนื่อยล้าและกังวลของพวกเขาไม่ได้สร้างปัญหาเพียงแค่กำลังหาที่พักในที่แปลกหน้าท่ามกลางภัยธรรมชาติเขาคิดอยู่ไม่กี่วินาทีก่อนจะยิ้มบางๆแล้วชี้ไปทางแนวป่าผมมีบ้านไร่เงียบสงบพวกคุณไปพักที่นั่นได้คืนนี้ทั้งสองคนประหลาดใจก่อนจะหันไปมองหน้ากันแล้วพยักหน้าอย่างดีใจได้เลยครับขอบคุณมากๆแจ็คส่งสัญญาณให้พวกเขารออยู่ตรงนั้นแล้วหันไปกำชับทีมงานเรื่องการเฝ้าระวังก่อนจะกล่าวกับหัวหน้าคนงานว่าปิดเส้นทางนี้ไว้ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเรียกทีมเสริมมาช่วยระหว่างทางกลับฝ่ามอเตอร์ไซค์3 คันแล่นผ่านถนนดินแดงที่เต็มไปด้วยโคลนข้างทางยังเปียกชื้นจากฝนที่ยังไม่หยุดแจ็คขี่นำหน้านักท่องเที่ยวชาวออสเตรเลีย2 คนตามหลังมาเงียบๆพวกเขาไม่เคยคาดคิดว่าในวันที่พายุโหมกระหน่ำกลางประเทศที่ไม่คุ้นเคยจะมีใครสักคนเปิดใจให้ความช่วยเหลืออย่างเงียบๆและจริงใจเช่นนี้เย็นวันนั้นท้องฟ้ายังคงมืดครึ้มลมเย็นหอบกลิ่นดินชื้นพัดผ่านใบไม้รอบไร่แจ็คพานักท่องเที่ยวชาวออสเตรเลีย2 คนแซมและเฮนรี่มาถึงลานหน้าบ้านไม้หลังเล็กมุงจากทูเทียนกำลังจุดเตาไฟใต้ชายคาเมื่อเธอเห็นแจ็คกลับมาพร้อมแขกแปลกหน้าเธอเงยหน้าขึ้นด้วยความประหลาดใจแจ็คเพียงพยักหน้าเล็กน้อยอธิบายสั้นๆว่าทั้ง2 คนเป็นนักท่องเที่ยวที่ติดพายุและจะพักค้างคืนที่นี่1 คืนทูเทียนเช็ดมือกับผ้ากันเปื้อนเดินเข้ามาทักทายด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนและกล่าวทักด้วยประโยคภาษาอังกฤษง่ายๆแซมและเฮนรี่ตอบรับอย่างสุภาพพร้อมรอยยิ้มที่แฝงความขอบคุณแม้ช่วงแรกบรรยากาศจะยังติดขัดเพราะอุปสรรคด้านภาษาแต่ไม่นานความอบอุ่นและความเรียบง่ายของเจ้าบ้านก็ทำให้ทุกอย่างเริ่มคลี่คลายแจ็คเปิด Google Translate ส่วนแซมก็ใช้แอปจดโน้ตวาดภาพและพิมพ์คำศัพท์ทั้งหมดหัวเราะกับคำแปลตลกๆที่ออกมาผิดเพี้ยนแต่ก็น่ารักเมื่อฟ้าเริ่มมืดลงทุกคนช่วยกันเตรียมอาหารเย็นเฮนรี่อาสาออกไปจับไก่กับแจ็คส่วนทูทินก็สอนแซมเด็ดผักต้มข้าวโพดและจัดโต๊ะอาหารเล็กๆข้างเตาไฟเสียงหัวเราะดังแทรกเสียงไก่ร้องเสียงน้ำเดือดในหม้อและเสียงพูดคุยเบาๆสลับกันไปกลายเป็นภาพที่เหมือนจะไกลตัวแต่กลับรู้สึกคุ้นเคยเหลือเกินอาหารมื้อเย็นถูกจัดวางอย่างเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นไก่ต้มจิ้มเกลือพริกมะนาวข้าวโพดต้มสีเหลืองนวลผักลวกและขนมใบตองพื้นบ้านท่ามกลางแสงไฟตะเกียงทั้ง4 คนนั่งล้อมวงบนเสื่อเก่าๆแบ่งปันอาหารพร้อมแบ่งปันเรื่องราวผ่านประโยคที่ยังไม่คล่องแต่เต็มไปด้วยความจริงใจซ้ำเล่าเรื่องการเดินทางข้ามประเทศของเขาเฮนรี่พูดถึงสิ่งแปลกตาที่พวกเขาเจอในภูเขาขณะที่แจ็คมองทูเทียนด้วยสายตาอ่อนโยนเห็นเธอพยายามเข้าร่วมบทสนทนาอย่างเขินๆแต่ก็ยิ้มออกมาอย่างเป็นธรรมชาติทูเทียนเทน้ำชาเพิ่มแล้วหันไปพูดกับแซมด้วยสำเนียงกระท่อนกระแท่นแต่จริงใจหวังว่าคืนนี้เป็นความทรงจำดีๆแซมพยักหน้าอย่างกระตือรือร้นใช่ครับอบอุ่นมากขอบคุณมากนะครับทูเทียนหันหลังกลับ
แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกบางอย่างที่อธิบายไม่ถูกท่ามกลางพายุและฝนที่ยังคงรายล้อมบ้านเล็กหลังนี้กลับกลายเป็นที่หลบภัยไม่ใช่แค่จากธรรมชาติแต่จากความเหงาและความแปลกแยกและในช่วงเวลานั้นเองไม่มีใครคือแขกไม่มีใครคือเจ้าบ้านมีเพียงความจริงใจเสียงหัวเราะและมื้ออาหารแสนเรียบง่ายที่เติมเต็มหัวใจกลางพายุแห่งฤดูกาลกลางคืนมาเยือนอย่างรวดเร็วหลังวันที่ชื้นแฉะและฟ้ามืดครึ้มภายในครัวเล็กแสงไฟจากตะกิ่งน้ำมันทอดเงาผู้คนลงบนฝาผนังใบไม้บรรยากาศอบอุ่นอย่างประหลาดในท่ามกลางวันที่พายุยังคงโหมกระหน่ำหลังมื้อค่ำแจ็คหยิบโทรศัพท์ขึ้นโทรหาแม่เขาออกไปพูดคุยนอกชานด้วยเสียงเบาเพื่อไม่รบกวนใครเสียงของเขาทุ้มนิ่งและสั้นผมสบายดีครับตอนนี้อยู่ที่ฟาร์มมีนักท่องเที่ยวต่างชาติ2 คนติดพายุผมให้เขาพักที่นี่คืนหนึ่งแม่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมจะส่งพิกัดให้ปลายสายแม่ของเขาตอบกลับด้วยประโยคสั้นๆรู้จักรับผิดชอบก็ดีแล้วลูกหลังวางสายแจ็คเดินกลับเข้าบ้านเห็นแซมกับเฮนรี่นั่งยองๆที่หน้าชานบ้านกำลังเล่นกับลูกเจี๊ยบที่นอนซุกอยู่ใต้พื้นไม้ใกล้เตาไฟถูเทียนนั่งอยู่ไม่ไกลมือกอดเข่าใบหน้าเธอดูผ่อนคลายกว่าทุกทีแจ็คเดินมานั่งข้างเธอไม่มีคำพูดใดแต่แค่เพียงสายตาที่สบกันก็เพียงพอให้ทั้งสองรู้ว่าพวกเขากำลังแบ่งปันช่วงเวลาแห่งความสงบที่หาได้ยากในวันที่วุ่นวายเฮนรี่ทำลายความเงียบด้วยภาษาเวียดนามแบบติดขัดที่บ้านผมไม่เคยมีไก่เดินเข้าบ้านแบบนี้เลยทูเทียนหัวเราะเบาๆยกมือปิดปากแล้วตอบกลับที่นี่ไก่ก็เหมือนคนในบ้านแหละทั้งกลุ่มหัวเราะอย่างเป็นกันเองแซมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายภาพช่วงเวลานั้นก่อนยกนิ้วโป้งขึ้นพร้อมใบหน้าที่ยิ้มแย้มอย่างมีความสุขราวกับจะบอกว่าคืนนี้ดีจริงๆดึกแล้วแจ็คจัดที่นอนให้2 นักท่องเที่ยวบนชั้นลอยของบ้านไม้ไผ่แม้จะเป็นเพียงฟูกเก่าและมุ้งบางๆแต่ทุกอย่างสะอาดเรียบร้อยทิวเทียนยืนเสื้อกันหนาวกับขวดน้ำให้เพิ่มเติมแซมจับมือเธอแน่นด้วยแววตาซาบซึ้งเฮนรี่ก้มศีรษะพูดชัดถ้อยชัดคำพวกคุณใจดีมากขอบคุณจริงๆเมื่อทั้งคู่พักเรียบร้อยแจ็คกับทูเทียนกลับมานั่งที่เตาไฟเล็กเธอเติมฟืนลงไปมือเปื้อนขม่าดำแต่ไม่สนใจจะเช็ดมองออกไปยังลานบ้านที่มืดมิดซึ่งยังมีน้ำท่วมขังเป็นแอ่งไร่ของเธอที่นั่นอาจจะยังจมอยู่ใต้น้ำแจ็คเสียงเบาพรุ่งนี้ผมจะไปดูพื้นที่ถ้าน้ำลดแล้วจะพาเธอกลับเธอไม่ตอบทันทีสักพักหนึ่งจึงหันมาพูดช้าๆแต่ชัดเจนไม่เป็นไรค่ะฉันชินแล้วแค่ว่าวันนี้ดีจังไม่คิดเลยว่าในวันที่ลมฝนกระหน่ำแบบนี้ฉันจะได้นั่งกินข้าวกับคนแปลกหน้าฟังเรื่องราวจากที่ไกลๆเขามองว่าประเทศเราสวยงามซึ่งฉันเองก็ลืมไปนานแล้วมั่มแจ็คไม่ตอบอะไรอีกเพียงแค่นั่งเงียบอยู่ข้างเธอไฟที่กองอยู่ตรงกลางยังคงลุกไหวแสงไฟนั้นเล็กแต่เพียงพอจะทำให้ใครบางคนที่นั่งข้างๆรู้ว่าพวกเขาไม่จำเป็นต้องเผชิญลมหายณลำพังอีกต่อไปหลังจากฝนตกหนักต่อเนื่อง3 วันเต็มเช้าวันนี้แสงแดดยามเช้าก็ส่องผ่านหมอกจางเป็นครั้งแรกแจ็คพร้อมกับแซมและเฮนรี่รีบกลับไปยังบริเวณสะพานที่พังถล่มเพื่อร่วมช่วยเหลือทีมกู้ภัยและชาวบ้านพายุยากีผ่านไปแล้วทว่าสิ่งที่มันทิ้งไว้ยังคงน่าสะพรึงกว่าที่ใครคาดคิดทั้งพื้นที่เหมือนเพิ่งผ่านสงครามน้ำป่ากวาดล้างทุกอย่างบ้านเรือนโรงนาทุ่งนาแม้แต่ถนนที่คุ้นตาก็ไม่เหลือร่องรอยเหลือเพียงทะเลโคลนกว้างสุดสายตาบางจุดน้ำท่วมถึงหลังคาชั้น2หมู่บ้านทั้งหมู่ถูกฝังใต้ดินกับหินไม่สามารถแยกได้ว่าอะไรคือแนวบ้านอะไรคือลำเนาเขามอเตอร์ไซค์หลายคันจมครึ่งคันในดินโคลนเสาไฟฟ้าหักพังสายไฟพันกันยุ่งเหยิงเหมือนใยแมงมุมขาดกลิ่นขยะและซากสัตว์เน่าปนมากับน้ำทำให้บรรยากาศหนักอึ้งจนหน้าอึดอัดแจ็คยืนเงียบอยู่นานริมลำห้วยที่น้ำเพิ่งลดกระแสน้ำขุ่นไหลพัดเศษไม้และขยะไม่หยุดเสื้อชูชีพเก่าๆเปื้อนโคลนติดอยู่ในพุ่มไผ่ริมตลิ่งเงียบงันเหมือนหลักฐานของค่ำคืนที่เกือบไม่มีใครรอดแซมไม่ยิ้มอีกแล้วส่วนเฮนรี่เอาแต่กดชัตเตอร์ถ่ายภาพเงียบๆไม่ใช่เพื่ออวดใครแต่เพื่อจดจำไม่มีคำถามไม่มีเสียงบ่นมีเพียงการลงมือช่วยกลุ่มอาสากำลังพายเรือช่วยลำเลียงผู้คนผ่านถนนที่กลายเป็นบึงโคลนแจ็คสอนแซมและเฮนรี่ว่าต้องทรงตัวยังไงให้ปลอดภัยจากนั้นเขาก็ลงน้ำพร้อมกับช่วยประคองคุณยายคนหนึ่งเดินข้ามทางน้ำที่ลึกถึงเอวมือของเธอสั่นแต่ยังยิ้มอ่อนบอกเบาๆขอบใจลูกมากขอบใจหลายเด้อยิ่งลึกเข้าสู่ใจกลางพายุภาพตรงหน้ายิ่งสะเทือนใจบ้านไม้หลังหนึ่งเอียงอย่างน่ากลัวภายในมีโต๊ะหมู่บูชาพังลงภาพถ่ายหน้าศพเปียกจนหมึกเลอะมีชายคนหนึ่งคุกเข่ากลางลานบ้าน
ร้องเรียกชื่อภรรยากลางสายลมแรงไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ทุกคนรู้ดีว่าบางความเจ็บปวดไม่ต้องคำปลอบบ่ายคล้อยแซมและเฮนรี่จัดกระเป๋าเตรียมเดินทางกลับพวกเขาจับมือกับแจ็คด้วยสายตาเศร้าแต่เต็มไปด้วยความซาบซึ้งแซมพูดเบาๆถ้าไม่มีคุณเราคงไม่รู้จะพึ่งใครช่วงที่ผ่านมาแจ็คพยักหน้ารับพยายามกั้นอารมณ์เดินทางปลอดภัยนะครับเวียดนามยินดีต้อนรับคุณเสมอแม่ในยามพายุเมื่อเสียงเครื่องยนต์รถมอเตอร์ไซค์หายไปตามทางลาดเลนโคลนแจ็คยังยืนอยู่ที่เดิมมองออกไปไกลท่ามกลางความพินาศเขารู้ดีว่าอาจต้องใช้เวลาอีกมากกว่าจะฟื้นฟูทุกอย่างให้กลับมาเหมือนเดิมแต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยหายไปเลยน้ำใจของผู้คนแต่เช้ารูเจ็คพาทูเชนไปยังที่พักชั่วคราวที่ปลอดภัยก่อนจะกลับเข้าไปยังพื้นที่เกิดเหตุอีกครั้งเส้นทางบนภูเขาตอนนี้ไม่ต่างจากสมรภูมิหลังสงครามรถแบคโฮคำรามไม่หยุดโคลนกระเด็นขึ้นมาเป็นคลื่นชาวบ้านต้องลุยน้ำสีขุ่นลึกถึงหัวเข่าแบกของเปียกน้ำเดินผ่านแต่ละจุดอย่างยากลำบากแจ็คขับรถลัดล้อไปยังจุดที่น้ำยังท่วมสูงเพื่อร่วมกับทีมคนงานเปิดเส้นทางหลักเข้าสู่ตัวเมืองกลางวันแจ็คกลับไปรับทูเทียนเธอออกมาพร้อมรองเท้าบูทยางสีม่วงเมื่อถือถุงมือยางและหน้ากากอนามัยไม่มีคำพูดมากความทั้งคู่ขึ้นรถมุ่งหน้าสู่พื้นที่ช่วยเหลือพวกเขาร่วมมือกับกลุ่มอาสาสมัครเริ่มงานจากถนนใหญ่ซึ่งตอนนี้เต็มไปด้วยโคลนลึกถึงข้อเท้าปิดท่อระบายน้ำและไหลบ่าเข้าไปในบ้านเรือนทุกที่มีแต่เศษขยะซากสัตว์แผ่นไม้หักและเศษอิฐแตกกระจายร้านค้าหลายแห่งพังยับช้างวางสินค้าล้มระเนระนาดตู้เย็นเอียงตัวพังหลังโดนน้ำพัดหลังคาสังกะสีหายไปเกือบครึ่งเจ้าของร้านยืนนิ่งหน้าบ้านแววตาว่างเปล่าราวกับยังไม่เชื่อว่าทุกสิ่งที่สั่งสมมาทั้งชีวิตจะกลายเป็นโคลนในเวลาแค่3 วันหญิงชราคนหนึ่งนั่งอยู่บนขั้นบันไดกอดกล่องเหล็กใบเล็กที่มีเพียงรูปสามีที่ล่วงลับและใบประกาศนิบัติของร้านเธอไม่ได้ร้องไห้แค่พึมพำเบาๆน้ำพัดบ้านไปหมดแล้วแต่ยังมีชีวิตอยู่แค่นั้นก็ดีแล้วจักใช้จอบขุดโคลนเหนียวออกจากพื้นร้านชำทูทีเทียนช่วยปัดน้ำออกนอกร้านมือสั่นจากความหนาวทุกครั้งที่เธอหยุดพักจะมีใครสักคนมาแทนที่โดยไม่ต้องพูดบรรยากาศเต็มไปด้วยความเข้าใจโดยไม่ต้องใช้ถ้อยคำทูเทียนเห็นผู้คนพยายามกู้บ้านของตัวเองที่เคยสงบงามแต่ตอนนี้กลายเป็นซากปรักหักพังน้ำตาหยดหนึ่งไหลลงแก้มแต่เธอรีบเช็ดออกแล้วหันกลับไปตักโคลนต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นยามบ่ายแสงแดดส่องผ่านละอองฝุ่นคละคลุ้งกลุ่มอาสาสมัครเริ่มแจกน้ำดื่มและขนมปังให้แต่ละทีมแจกกับทูเทียนนั่งใต้ชายคาเก่าเมื่อถือขนมปังหวานกับน้ำเย็นทูเทียนพูดเสียงเบาถ้าเราไม่มีอะไรให้สูญเสียเราก็ไม่มีอะไรให้กลัวอีกแล้วแจ็คมองเธอเงียบๆไม่ตอบเพียงยกมือขึ้นบังแดดให้เธอเบาๆท่ามกลางความเสียหายและร่องรอยของความเจ็บปวดพวกเขาไม่พยายามลืมแต่เลือกที่จะลุกขึ้นเคียงข้างกันจอบต่อจอบก้าวต่อก้าวฟื้นฟูทุกอย่างจากจิตใจที่ยังไม่แตกสลายmà lòng chịu nặng nỗi cô đơn. Trước mặt cô, một viên cảnh sát với gương mặt nghiêm nghị lên tiếng: "Mong cô hợp tác với chúng tôi." Giọng anh ta đều đều, không chút cảm xúc, nhưng Diệp cảm nhận được sức ép đằng sau từng lời nói, như thể mỗi câu hỏi là một viên đá đè nặng lên vai cô. "Vâng," cô khẽ đáp, giọng run run yếu ớt đến mức chính cô cũng không nhận ra mình nữa. Trong lòng cô, một cơn bão cảm xúc đang cuộn trào, sợ hãi, uất ức và một chút tuyệt vọng. Cô không sợ bị nghi ngờ bởi cô biết mình vô tội, nhưng ý nghĩ rằng nếu không chứng minh được sự trong sạch, cô sẽ phải đối mặt với 3 năm tù giam khiến tim cô thắt lại. 3 năm, khoảng thời gian ấy dài như cả một kiếp người đối với một người phụ nữ đã mất tất cả như cô. Cô tưởng tượng cảnh mình bị giam sau song sắt, ánh mắt người đời nhìn cô như một tội phạm và trái tim cô như vỡ vụn thêm lần nữa.
Ngày gần nhất đây cô đã ở đâu? Viên cảnh sát tiếp tục, tay ghi chép nhanh lên tờ giấy trước mặt. Tiếng bút lướt trên giấy vang lên đều đặn.